กรุงเทพมหานครศูนย์กลางของประเทศไทยในหลายด้านดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมกรุงเทพถึงมีหลากย่านที่เป็นถิ่นพำนักหรือเป็นที่รวมแหล่งจับจ่ายใช้สอยของผู้คนจากหลายชนชาติแต่ถ้าเราจะสรุปว่าไทยแลนด์แดนอินเตอร์เป็นสภาวะที่เห็นได้ชัดเจนในเมืองหลวงก็อาจจะไม่ถูกต้องนักค่ะเพราะประชากรต่างชาติในประเทศไทยมีอยู่มากมายหลายกลุ่มหลายถิ่นฐานซึ่งกระจายกันอยู่ในสังคมไทยคำว่าหนองวัวซอเป็นหนองน้ำเก่าแก่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายพอตกเย็นมาก็ไล่วัวลงไปกินน้ำก็เลยเรียกว่าหนองวัวซอคือคำว่าซอก็คือหลายๆตัวมาอยู่ด้วยกันแล้วรวมกันเป็นภาษาถิ่นอีสานแต่ละตำบลในอำเภอหนองวัวซอลักษณะทั่วไปก็ดูคล้ายคลึงกับท้องถิ่นอีกมากมายในภาคอีสานผู้คนที่นี่นอกจากประชากรดั้งเดิมแล้วที่นี่ก็ยังเป็นที่พำนักของผู้ย้ายถิ่นจากต่างแดนจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายที่มาแต่งงานกับผู้หญิงไทยชาวหนองวัวซอAnd in this community are Germans, Nongvaso are Norwegian, Swedish, also meet together sometimes. เยอรมันอิตาลีเบลเยียมพวกสวีเดนนอร์เวย์สิล่ะญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีมีเบิดทุกประเทศ I have not only Thai family, I have Thai friends also. He not understand me, I not understand him, but we laugh together. มีงานวิจัยระบุไว้ว่าเกือบ 90% ของผู้ชายต่างชาติที่แต่งงานกับผู้หญิงอีสานเป็นคนจากโลกตะวันตกซึ่งมักเรียกกันว่าเขยฝรั่งถ้ามองที่ฝั่งคนไทยราวครึ่งหนึ่งของคู่ครองเขยฝรั่งทั้งหมดเป็นคนใน3จังหวัดที่ตั้งหน่วยทหารของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นพันธมิตรกับประเทศไทยในยุคสงครามเย็นช่วงนั้นผมก็เป็นทหารด้วยผมเป็นทหารอากาศนะครับก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเที่ยวไปทำงานที่กองบินอุดรเราเลยพอดีกองทัพสหรัฐก็มาตั้งฐานทัพที่ฐานบินอุดรนะครับก็เริ่มมีฝรั่งเข้ามาบ้านนู่นไว้นี่แหละขายของมีกิจการโต๊ะจีนสายญาติสมใจซาวมีโต๊ะเครื่องเสียงเวทีนักร้องหางเครื่องแล้วก็ตั้งร้านค้าแล้วก็มีรถตู้รถเก๋งรถปิกอัพให้เป็นไก่น้ำเที่ยวพร้อมเพราะต่างชาติมากก็จะมาเหมารถเฮาช่วงที่พัทยาบูมด้วยความยากจนก็มีลูกหลานเราที่เป็นผู้หญิงนี่แหละก็ต้องจำใจไปที่ร้านอาหารบ้างไปที่บาร์ที่คลับเริ่มได้เงินได้ทองเริ่มมีเงินส่งมาให้พ่อให้แม่ได้สร้างบ้านสร้างเรือนหลังใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีฝรั่งตามมาขอแต่งงานนะครับปรากฏการณ์เขยฝรั่งที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วดึงดูดให้นักวิจัยมนุษยวิทยาคนหนึ่งเดินทางไปศึกษาทำความเข้าใจเรื่องนี้ที่หนองวัวซอตั้งแต่เมื่อราว15 ปีที่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนจะสนใจว่าเขยฝรั่งเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่จะเปลี่ยนชนบทให้ไปเป็น
แบบไหนหรือยังไงแต่ในสิ่งที่เราไปศึกษาเนี่ยเราพบว่ามันไม่ใช่หรอกว่าเขยฝรั่งมาเปลี่ยนแปลงชนบทอีสานเนาะแต่เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของชนบทอีสานน่ะเป็นสิ่งที่โน้มนำทำให้เกิดปรากฏการณ์เขยฝรั่งขึ้นเขยฝรั่งเกิดขึ้นไม่ได้หรอกถ้าผู้หญิงอีสานน่ะไม่ย้ายถิ่นไปทำงานในพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวดิ้นรนขวนขวายหารายได้นอกภาคการเกษตรเพื่อที่จะมาพยุงใช่ไหมคะเศรษฐกิจชุมชนหมู่บ้านให้ดำเนินต่อไปได้ในท่ามกลางสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมอะค่ะ แต่ก่อนนี่สิรู้จักกับผู้หญิงบ้านนี่แหละเขาได้พอฝรั่งเขาจะไปเปิดบาร์อยู่ภูเก็ตบ่แล้วก็ไปเปิดบาร์อยู่เกาะสมุยเนี่ยอยู่พัทยาเนี่ยสินะเขาก็สิแบบมีคนอยากไปเฮ็ดงานเขาก็สิมาติดต่อตรงเฮาส่งไปตามที่ว่าเขาไปเปิดบาร์เปิดหยังอยู่ตามภูเก็ตตามเกาะสมุยจังซี่นะก็ส่งไปแต่ในยุคแรกๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการไปก่อนไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเงินส่งกลับที่บ้านก็เกิดการเรียนรู้หรือการรับรู้นะคะว่าการที่ลูกสาวไปได้แฟนฝรั่งสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้ในทฤษฎีของการย้ายถิ่นเนี่ยก็คือว่าถ้ามันมีการย้ายถิ่นแล้วเนี่ยมันจะมีการย้ายถิ่นที่มากขึ้นเนื่องจากว่าพอมันมีคนไปละคนอื่นที่จะไปอีกเนี่ยเขาก็มีจุดยึดโยงมีเครือข่ายมีอะไรมองเห็นลู่ทางที่จะไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็เกิดการขยายตัวของสิ่งนี้นะคะการขยายตัวของการย้ายถิ่นเกิดขึ้นทั้งสองด้านคนไทยแต่งงานไปอยู่ต่างประเทศเพิ่มขึ้นคนต่างชาติก็แต่งงานมาอยู่ไทยเพิ่มขึ้นเช่นกันอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่มาเจอคุณฟ้านเขามาตัดผมที่บ้านแต่ก่อนเปิดร้านนะคะปากปลายมาตัดผมเราก็คุยกับเขาคุยไปเหมือนลูกค้านะคะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าโอเคเขาจะมาสนใจเราหรือเราจะไปสนใจเขา I'm married, long time married in Germany, but after this we stop it. And for the insurance I always go to hospitals. And the old people are fixed and cannot make herself and I think this is not my life. No, and I want go to a land, to other country where the people can look for me and not fix me in bed. And this was my first step. I make a lot of holidays in Thailand. I go here and won't live here. And later we come together and I hope this care me if I'm more old. คือเขาดูหนูว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ดูแลครอบครัวเขาก็เลยว่าทำไมเขาจะดูแลฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้ฉันตัวคนเดียวแล้วเธอน่ะดูลูกแม่ดูพี่ดูลูกหลานเธอมาอยู่กับเธอดูแลได้หมด I sold my house in Germany and come with the money here. The lifestyle, I want the lifestyle. We can drive, we can speak with the people, and they are different. Not like Europe. And money. Money is important, but in Thailand, Sanuk, here is more easy. Here, not aggressive. งานวิจัยหลายชิ้นบ่งชี้ในทิศทางเดียวกันค่ะว่าแรงจูงใจที่ผลักดันให้ผู้หญิงไทยแต่งงานกับฝรั่งนอกเหนือจากเรื่องของความรักแล้วก็ยังมีแรงจูงใจอื่นๆอยู่มากมายในหลายมิติเหตุผลทางเศรษฐกิจอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีปัจจัยอื่นทั้งเรื่องของค่านิยมเกี่ยวกับความคาดหวังต่อหน้าที่ของผู้หญิงความต้องการที่จะต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องให้สุขสบายผู้หญิงบางคนมีลูกกับอดีตสามีคนไทยก็แสวงหาโอกาสเรื่องของการเลี้ยงดูลูกให้มีการศึกษาและมีโอกาสที่ดีส่วนผู้ชายจากโลกตะวันตกเองก็อยากมาเป็นเขยฝรั่งที่เมืองไทยด้วยแรงจูงใจที่หลากหลายไม่สามารถสรุปฟันธงเหมารวมได้ง่ายๆว่าเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนมากฝรั่งหลายๆคนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาอยู่ด้วยความรักหรือว่าเข้ามาอยู่เพื่อความเป็นอยู่ที่แบบมันง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าอยู่บ้านเขามันยากอะไรอย่างนี้ไงแต่คนของเราคือว่าเขารักในประเทศไทยค่ะรักญาติพี่น้องเราโอเค
ถ้าเราไม่มีเขาเราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง แต่เราก็ดำรงชีวิตของเราได้แหละแต่ถามว่าเขามาอยู่ในชีวิตเราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะคะครอบครัวเขยฝรั่งอีกคู่หนึ่งในอำเภอเดียวกันแต่งงานกันมา 20 ปีแล้วปัจจุบันสามียังคงประกอบอาชีพเดินทางไปมาระหว่างประเทศต้นทางกับหนองวัวซอ20 ปีที่แล้วมันไม่เจริญอย่างนี้นะคะมันจะเหมือนชุมชนอะไรที่บ้านนอกอะนะมันไม่ใช่มีเหมือนเดี๋ยวนี้แต่ก่อนพี่คุณจลาดมาใหม่ๆก็นั่งรถ2 แถวไปอุดรแต่ก่อนเราก็ไม่ได้มีรถมีอะไรเหมือนกันเขาก็ทำงานเท่าทุกวันนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้ร่ำได้รวยแต่ว่ามันอาจจะตังเขามันอาจจะมาแลกตังเรามันอาจจะแพงกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะจากอุดรธานีเราย้ายไปนครปฐมกันบ้างค่ะไปสำรวจบรรยากาศความไทยแลนด์แดนอินเตอร์ในแง่มุมอื่นสำหรับภาคการศึกษาประเทศไทยมีนักศึกษาต่างชาติเป็นชาวจีนอยู่มากที่สุดพวกเขาคาดหวังอะไรในการมาเรียนต่อที่นี่หนูชอบเรียนภาษาต่างประเทศแล้วก็ไม่ใช่หนูเลือกเรียนวิชาภาษาไทยแต่มหาวิทยาลัยเลือกหนูไปเรียนมาภาษาไทยจึงเกิดความคิดที่เรียนประเทศไทยมาศึกษาที่ประเทศไทยค่ะหนูคิดว่าการทำงานที่ประเทศไทยก็เป็นงานที่ไม่เร็วค่ะก็อยากทำงานเกี่ยวกับการแปลค่ะก็อย่างเช่นนักคนประเทศไทยแล้วแปลไทยเป็นจริงอย่างไรอย่างนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความรู้เรียนเท่าไหร่ค่ะแต่เป็นสิ่งที่อาจารย์สอนเช่นจะดำเนินชีวิตได้อย่างไรคะก็จะเป็นสมบัติของชีวิตค่ะชาวจีนรุ่นใหม่ไม่ใช่คนกลุ่มเดียวที่เดินทางมาแสวงหาโอกาสในประเทศไทยคนอีกจากหลากหลายประเทศรอบข้างทั้งกัมพูชาลาวพม่าและเวียดนามหรือที่เรียกกันว่ากลุ่มประเทศ CLMV ก็มาแสวงหาโอกาสในสังคมไทยเช่นกันตั้งแต่ราว 30 ปีที่แล้วเป็นต้นมาในบรรดาแรงงานข้ามชาติจากกลุ่มประเทศ CLMV ทั้งหมดนั้นชาวเมียนมาเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุดโดยพำนักกระจายกันอยู่ในหลายจังหวัดทั่วประเทศเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครแห่งเดียวมีชุมชนพม่าและมอญอยู่ถึง31ชุมชนองค์กรพัฒนาเอกชนแห่งหนึ่งในสมุทรสาครพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองของสังคมต่อคนกลุ่มนี้เราจะมองเขาเพียงแค่ว่าอ๋อเป็นแรงงานเป็นเรี่ยวแรงไม่ได้มองว่าเขามาด้วยสติปัญญามาด้วยภูมิปัญญาเขามีความคิดนะฮะเพราะนั้นสิ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้มูลที่มองเห็นว่าเราจะต้องพัฒนาเขาทุนมนุษย์ที่สำคัญเป็นปัจจัยการผลิตหนึ่งอันที่สองถ้าเขามีความรู้มีความสามารถก็เพิ่ม productivity ขึ้นมาก็เลยจัดกระบวนการศึกษาเรื่อยๆให้พวกเขามีวันของเราไปทุกๆวันจนพวกเราเติบโตไปยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับ主要就那个喏，古也些讲个那个嘛，今年天天嘛好吧，闹办，你是了古也。พวกเราเป็นคนเมียนมานะครับก็เลยมีปัญหาว่าอยู่เหมือนไทยเขาพูดไทยไม่ได้อย่างเนี้ยก็คืออันนี้คือปัญหาก็เลยมาเรียงกันอยู่ที่นี่ครับประเทศไทยครับก็ต้องยอมรับว่าขาดแคลนแรงงานจริงแล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเหล่านี้มีงานทำอยู่ได้เราจะต้องดูแลเขาครับเราดูแลคุ้มครองเขาในฐานะเขาเป็นคนหนึ่งเหมือนกันอนาคตนะครับอนาคตชีวิตดีขึ้นภาษาไทยก็อ่านได้เขียนออกอ่านออกเขียนไทยได้ทำงานก็เขาขยันก็คือเขาตำแหน่งดีขึ้นมาครับเมื่อต้นปี 2565 มีละครโทรทัศน์เรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มชาวอยุธยาที่ถูกกวาดต้อนไปยังกรุงอังวะหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2หนึ่งในตัวละครเด่นของเรื่องคือสยาอูโตพ่อครูนาฏศิลป์แห่งราชสำนักอังวะပြီးတော့ငါတို့ကအနုပညာရှင်တခိုးတွေမဟုတ်ဘူးကွာ
นักแสดงผู้รับบทบาทนี้เป็นนักวิจัยชาวไทยผู้เชี่ยวชาญเรื่องความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมระหว่างไทยเมียนมาอีกทั้งยังมีคู่ครองในชีวิตจริงเป็นชาวเมียนมาอีกด้วยพูดถึงชาวเมียนมาในประเทศไทยฮะก็มีอยู่หลากหลายชนชั้นแล้วก็หลากหลายสถานภาพทางสังคมฮะแต่ส่วนใหญ่ในเมืองไทยเราจะเห็นว่าเป็นแรงงานนะเพราะว่ามีจำนวนมากแล้วก็ความต้องการในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีความต้องการระดับแรงงานมากปัจจุบันเนี้ยก็ชาวพม่าก็กระจายตัวไปทั่วอีสานก็มีนะที่ไหนมีนิคมอุตสาหกรรมที่นั่นก็มีเจ้าของกิจการร้านอาหารพม่าก็มีแม้คนเมียนมาจะมีบทบาทมากมายอยู่ในสังคมรอบตัวเราแต่อาจเป็นการปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตบางช่วงที่ทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยมีความรู้สึกเชิงลบฝังลึกกับเมียนมาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับคนชาติอื่นเมื่อก่อนนี้เอาอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนตอนประถมผมก็อยู่ภาคกลางเนี่ยเราก็อ่านประวัติศาสตร์โอ้ยพม่าเนี่ยถ้าพม่าไม่มาเผาเนี่ยป่านนี้อยุธยาก็คงสวยงามป่านนี้บ้านเมืองเราคงรุ่งเรืองอะไรเงี้ยคราวนี้พอโตขึ้นมาเรียนระดับมัธยมก็ชักเริ่มมีความสงสัยมันจะใช่ป่ะจนกระทั่งเรียนมหาลัยครับแล้วก็เริ่มรู้สึกตาสว่างสวายมันก็คนเหมือนกันอะไรเงี้ยและส่วนตัวเราเองก็เคยโดนตอนนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเคยทำงานที่ภูเก็ตค่ะเป็นร้านอาหารตอนนั้นลูกค้าเขาก็มาจัดวันเกิดคุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายเขาก็ถามว่าเป็นคนที่ไหนเหรอก็บอกว่าเป็นคนพม่าอะไรเงี้ยนะเขารังเกียจเลยค่ะเขาไล่เลยเขาบอกไปไกลเลยเขาพูดอย่างนี้เลยก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนิสัยเขาอาจจะต่างกันไปนะคะบางที่เขาก็อาจจะเกลียดบ้างบางส่วนเขาก็อาจจะเข้าใจถ้าทางที่ดีก็มันก็ต้องก็ปฏิบัติด้วยความเป็นมนุษย์คนเราก็มีทั้งดีทั้งชั่วถ้าชั่วเราก็บอกว่าชั่วถ้าดีเราก็บอกว่าดีไม่ใช่ว่าไอ้นี่ถึงจะดียังไงแต่พอบอกว่าไอ้นี่เป็นเมียนมาอะไรเนี่ยโอ้ยไอ้นี่เผากรุงศรีบ้านกูนี่ยังไงก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราก็ด้วยความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมประเทศแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมเศรษฐกิจด้วยกันองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือ IOM ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสหประชาชาติได้มีการจำแนกประชากรต่างชาติในประเทศไทยเอาไว้หลายกลุ่มบางกลุ่มแค่เห็นชื่อเราก็นึกออกแล้วว่าเขาคือใครอยู่ที่ไหนแต่สำหรับอีกบางกลุ่มเราอาจจะยังนึกไม่ออกชัดๆว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนหรือบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีบุคคลเหล่านี้อยู่ในสังคมไทยอย่างเช่นผู้ลี้ภัยในเมืองหรือ Urban Refugee เราลองทำความรู้จักกับผู้ลี้ภัยในเมืองกันด้วยการไปพูดคุยกับนักวิจัยที่เคยศึกษาเรื่องคนกลุ่มนี้คนกลุ่มนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดเผยตัวง่ายๆนะคะเขาอยู่ด้วยความหวาดระแวงค่ะแม้แต่นักวิจัยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะคุยกับเขาแบบเห็นหน้าเห็นตาได้อะค่ะเราก็คือคุยกันผ่านโทรศัพท์เท่านั้นคำว่าผู้ลี้ภัยเขาเป็นคนที่จำเป็นที่จะต้องหนีออกมาจากถิ่นเดิมกลุ่มที่มาเดี่ยวๆหรือว่ามากับครอบครัวหรือมากับเพื่อนแล้วก็ทำไมเขาถึงมาประเทศไทยมากรุงเทพทุกคนก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่กรุงเทพนะคะเขามาเพราะว่าเขาจะต้องไปติดต่อกับ UNHCR ที่อยู่ในกรุงเทพนะคะเพื่อที่จะได้เดินทางไปประเทศที่3สถานะคนเข้าเมืองผิดกฎหมายทำให้ผู้ลี้ภัยในเมืองแทบไม่สามารถแสดงบทบาททางสังคมและเศรษฐกิจได้อย่างไรก็ตามบุคคลเหล่านี้ก็มีตัวตนจริงอยู่ในสังคมอย่างไม่สามารถปฏิเสธได้ในฐานะนักประชากรสำหรับคนกลุ่มนี้อาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องสงสารเขาแต่ว่าเราอาจจะให้โอกาสเขาแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้เขาอยู่ตลอดเนาะเพราะเขาก็ไม่ต้องการจะอยู่กับเราอยู่แล้วถ้าในกรณีที่เขานี้
แล้วเขาก็มีศักยภาพเนี่ยเราก็น่าที่จะยืดหยุ่นให้เขาทำงานได้แล้วก็ให้เขาอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอะค่ะตอนนี้รัฐบาลไทยก็พยายามที่จะดูแลปกป้องผู้ลี้ภัยอยู่นะคะเนื่องจากว่าก็มีการเรียกร้องจากนานาชาตินะคะก็เชิญนักวิชาการเชิญ NGO ที่ทำงานในฟิลนี้เข้าไปเพื่อจะไปช่วยกันว่าจะทำยังไงซึ่งจะสามารถทำให้ทุกฝ่ายพอใจด้วยกันเรื่องของการที่เราจะรับคนหรือไม่รับคนผู้อพยพหรือผู้ย้ายถิ่นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราอย่างเปิดเผยแล้วก็โปร่งใสก็ต้องการความคิดเห็นของคนเขาต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันคือต้องได้รับการยอมรับในสังคมไม่ใช่รับเพื่อสงสารเขานะหรือรับเพื่อที่จะมาใช้แรงงานราคาถูกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราอยากจะให้เขามาช่วยเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจของเราเนี่ยเราก็คงต้องเลือกคนที่เขามีความสามารถมีศักยภาพที่จะมาช่วยเราพัฒนาเศรษฐกิจตรงส่วนนั้นเราได้ทำความรู้จักกับประชากรต่างชาติในสังคมไทยไปหลายกลุ่มแล้วถึงจะยังไม่ครบทุกกลุ่มก็ตามผู้ย้ายถิ่นฐานจากต่างแดนอาจส่งผลกระทบต่อสังคมไทยอย่างไรบ้างคำถามนี้คงมีคำตอบได้หลากหลายขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละท้องถิ่นซึ่งย่อมแตกต่างกันเราจะลองย้อนกลับไปหาคำตอบของหนองบัวซอผ่านสายตาของนักวิจัยซึ่งเคยไปฝังตัวศึกษาเรื่องเขยฝรั่งที่นั่นเมื่อ15 ปีก่อนเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นจากการกลับไปเยือนอีกครั้ง15 ปีก็เป็นเวลาที่นานนะคะคิดว่าสิ่งที่ต่างก็เป็นเรื่องของกายภาพมีเศรษฐกิจที่ดูแบบฟู่ฟ้าแต่ในเนื้อของความเป็นชนบทน่ะมันยังเห็นอยู่ยังเห็นการให้ความสำคัญกับกิจกรรมทางชุมชนที่มีวัดเป็นศูนย์กลางที่มีกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านเป็นสิ่งที่ร้อยคนเอาไว้ด้วยกันแล้วคนก็ยังอ้างอิงตัวเองด้วยความเป็นชาวบ้านความเป็นเกษตรกรความเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านไม่ว่าเธอจะเคยจากหมู่บ้านไปนานแค่ไหนเธอจะมีผัวฝรั่งเธอจะผ่านประสบการณ์การย้ายถิ่นหรือใดๆอะไรนะคะหลายๆคนก็ยังคงอ้างอิงตัวเองว่าฉันเป็นคนบ้านนี้ฉันเป็นเกษตรกรฉันเป็นคนที่นี่อะไรแบบนี้ค่ะการย้ายถิ่นฐานข้ามชาติเป็นตัวแปรสำคัญที่นำไปสู่ความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมซึ่งมีความทับซ้อนในหลายมิติทั้งชาติพันธุ์ศาสนาวัฒนธรรมการเมืองสิทธิมนุษยชนการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเอื้ออาศัยจึงเป็นความท้าทายใหม่ของยุคปัจจุบันการทำความเข้าใจที่มาที่ไปของความหลากหลายและการยอมรับในความแตกต่างอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการก้าวข้ามความท้าทายนี้ยุคหนึ่งไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนใครๆก็อยากโกอินเตอร์กันทั้งนั้นเลยครับแต่บัดนี้อินเตอร์ได้ก้าวเข้ามาสู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมืองใหญ่ไปจนถึงชนบทความสหประชาชาติสหประชาชนก็ใช้ชีวิตปะปนไปกับคนไทยทั้งเขยฝรั่งแรงงานข้ามชาตินักศึกษาต่างชาตินี่ก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งของการเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกันกับคนไทยจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามการย้ายถิ่นเข้ามาของชาวต่างชาติก็ส่งผลกับวิถีชีวิตของแต่ละชุมชนไม่มากก็น้อยทั้งเรื่องเศรษฐกิจวัฒนธรรมประเพณีการดำเนินชีวิตที่ต่างต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันเมื่อความหลากหลายหลั่งไหลเข้ามาเคาะประตูบ้านก็เป็นความท้าทายว่าเราจะปรับตัวปรับใจยอมรับและเคารพความต่างไปด้วยกันได้อย่างไรเพื่อให้สมกับความเป็นไทยแลนด์แดนอินเตอร์